มุมบ้านหลานสวน EP นี้จะชวนคุณไปทำความรู้จักกับคุณประโยชน์ของแกลบไม่ว่าจะเป็นการนำเอามาปรับสภาพดินหรือนำเอาไปหมักรวมกับปุ๋ยคอกเพื่อใช้เป็นปุ๋ยบำรุงพืชด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ล้วนโปร่งเบาทั้งยังระบายน้ำได้ดีจึงยากที่จะหาวัสดุอื่นมาทดแทนได้แกลบคือเปลือกแข็งของเมล็ดข้าวซึ่งเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการสีข้าวในขั้นตอนการสีข้าวแต่ละครั้งก็จะได้แกลบราว 25% นิยมนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในภาคครัวเรือนและอุตสาหกรรมเช่นโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าชีวมวลโรงงานเผาถ่านและโรงงานทำอิฐเป็นต้นแต่ต่อมาได้มีการศึกษาวิจัยเพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนในการทำการเกษตรให้กับเกษตรกรแกลบดิบจึงได้ถูกหยิบยกและนำมาศึกษาวิจัยก่อนถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางในแวดวงเกษตรกรรมอย่างเช่นทุกวันนี้แกลบประกอบด้วยธาตุคาร์บอน51%ออกซิเจน42%ส่วนที่เหลือจะเป็นไฮโดรเจนและไนโตรเจนรวมถึงซิลิกาที่พบมากในบริเวณผิวนอกของเปลือกนั่นจึงทำให้แกลบมีความแข็งและย่อยสลายได้ยากถึงแม้ว่าแกลบจะมีประโยชน์ต่อพืชมากมายแต่ในการนำแกลบดิบที่ไม่ผ่านการหมักมาใช้กลับจะให้โทษมากกว่าประโยชน์เพราะในกระบวนการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุตามธรรมชาติก็จะก่อให้เกิดความร้อนรวมถึงก๊าซที่เป็นอันตรายต่อพืชได้นอกจากนี้ในกระบวนการย่อยสลายยังจะเป็นต้องอาศัยไนโตรเจนและออกซิเจนดังนั้นหากนำแกลบดิบที่ไม่ผ่านการหมักไปผสมดินปลูกแกลบดิบก็จะไปดึงเอาไนโตรเจนและออกซิเจนที่มีอยู่ในดินมาใช้เพื่อย่อยสลายตัวมันเองทำให้พืชขาดไนโตรเจนและออกซิเจนส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตของพืชได้คุณประโยชน์ของแกลบใช้เป็นวัสดุปลูกและปรับปรุงดินคุณประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดของแกลบก็คือความโปร่งเบาเมื่อนำไปผสมกับดินปลูกก็จะช่วยให้เกิดโพรงอากาศในดินและไม่อุ้มน้ำเหมาะสำหรับนำไปเพาะต้นกล้าหรือปักชำเพราะช่วยให้ระบบรากของพืชแผ่ขยายได้ดีพืชจึงหาอาหารเลี้ยงต้นได้มากและเจริญเติบโตแข็งแรงแต่เมื่อเทียบกับเครื่องปลูกอื่นแล้วแกลบอาจมีธาตุอาหารในปริมาณที่น้อยกว่าแต่ก็เป็นวัสดุที่นิยมนำมาปรับปรุงสภาพดินเพราะมีราคาถูกและหาซื้อได้ง่ายทั้งยังนิยมนำมาใช้เป็นวัสดุปลูกพืชไร้ดินเช่นไฮโดรโปรนิกหรืออะควาโปนิกที่จำเป็นต้องใช้วัสดุปลูกเพื่อช่วยพยุงระบบรากและช่วยให้ลำต้นตั้งตรงดังนั้นแกลบจึงเป็นทางเลือกที่ดีเนื่องจากย่อยสลายช้าส่วนธาตุอาหารต่างๆก็จะถูกให้ผ่านทางน้ำเป็นหลักปุ๋ยแกลบหมักอีกหนึ่งคุณประโยชน์ของแกลบคือการนำเอาไปผลิตเป็นปุ๋ยหมักบำรุงพืชโดยการนำเอาแกลบไปหมักรวมกับปุ๋ยคอกชนิดอื่นที่มีไนโตรเจนสูงเช่นพืชสดหรือมูลสัตว์ข้อดีของปุ๋ยแกลบหมักคือช่วยเพิ่มธาตุอาหารบำรุงพืชและช่วยฟื้นฟูปรับปรุงโครงสร้างของดินให้เหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชได้ในคราวเดียวกันอุปกรณ์ที่ใช้แกลบดิบ3ส่วนมูลสัตว์1ส่วนน้ำหมัก EM หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ช้อนโต๊ะน้ำสะอาด1ลิตรขั้นตอนในการทำขั้นตอนแรก
ให้นำแกลบดิบ3ส่วนปุ๋ยคอก1ส่วนมาคลุกเคล้าให้กระจายตัวและเข้ากันดีจากนั้นนำไปเทลงในภาชนะสำหรับหมักที่มีรูระบายน้ำขั้นตอนที่ 2 ให้นำน้ำหมัก EM หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ1ลิตรแล้วนำไปลดส่วนผสมให้ชุ่มจากนั้นคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้ได้รับความชื้นทั่วถึงดีหากทำในปริมาณที่มากก็ให้เพิ่มอัตราส่วนของน้ำและ EM เพิ่มขึ้นขั้นตอนที่ 3 ปิดฝาถังหมักหรือคลุมหน้าด้วยพลาสติกแล้วยกไปวางไว้ในที่ร่มการหมักในถังที่มีฝาปิดทึบก็เพื่อเป็นการควบคุมความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อจุลินทรีย์ขนาดเล็กให้เจริญเติบโตและทำหน้าที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้เปื่อยยุ่ยได้เร็วขึ้นจึงเท่ากับเป็นการช่วยย่นเวลาในการหมักให้เร็วขึ้นได้ด้วยขั้นตอนที่ 4 ให้หมั่นพลิกกองปุ๋ยทุกๆสัปดาห์หากสังเกตเห็นว่ากองปุ๋ยเริ่มแห้งก็ให้ใช้น้ำผสม EM หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดเพิ่มได้สูตรนี้ควรใช้เวลาในการหมักอย่างน้อย1เดือนหากไม่รีบใช้ก็ให้หมักทิ้งเอาไว้ยาวๆเพราะยิ่งนานวันก็จะยิ่งได้เนื้อปุ๋ยที่ละเอียดที่พืชสามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้เลี้ยงลำต้นได้ง่ายยิ่งขึ้นปุ๋ยแกลบที่ผ่านการหมักสูตรนี้จะมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชมากมายเหมาะสำหรับพืชทุกชนิดโดยนำไปโรยรอบโคนต้นหรือรองก้นหลุมและกระถางก่อนปลูกหรือจะนำไปผสมกับดินเพื่อเป็นการปรับปรุงโครงสร้างดินให้โปร่งและระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ